ดูข้างในด้วยกันเดี๋ยวมาไปเอาไปข้างในเหรอพรุ่งนี้ผมเอารถบัวสนามมาเข้าในเหรอเข้าไม่ได้แล้วมั้งพี่ลูกขวาอยู่ตรงเขตมาให้ส่งกำลังใจให้เขาสู้ฝนมาค่ะน้ำเนี่ยทางชลประทานบอกว่าจะไปเลยอะจังหวะนี้